เป็นระบบประปาจนสัญญาพับก็มีจะค่อนข้างจะไม่บางทีก็พับไปได้แต่ว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้อาจจะต้องมีประชาคมตอนนี้ยังไม่ทำประชาคมอะไรในชมประธานจังหวัดท่านนักรบขอดูแลครับก็ต้องเหลือแค่ว่าขอน้ำดิบจากที่ทางชลประทานเขานะครับในอนาคตก็ปัจจุบันเนี่ยอาจจะขอไป2 ล้านที่ทำโครงการวันนี้ก็จะ25 ล้านเป็นสระครับเป็นฝ่ายเรื่องของกปรมา25 ล้านแล้ว2เสริมนนสั่งไปตัวหนองเรือตัวเนี้ยอาจจะต้องได้อยู่นายกไปสวรรค์แล้วมาเร็วเราจะให้แทนเติมได้กรรมการจังหวัดและกลุ่มจังหวัดนะครับก็จะสามารถประสานเรื่องพวกป่าไม้พวกอุทยานดึงเป็นเงินเหลือจ่ายมาทำที่สุดได้กรณีที่มีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆครับแต่ขอให้มันเข้าไปอยู่ในไทยวัฒนแผนแล้วก็คือมันลงเยอะเพราะมันเป็นเดือนเดือนมันจะมีเหลือจ่ายก็คือถ้าสิงหาของ70เนี่ยเริ่มเหลือจ่ายแต่ว่าถ้าเราไซน์ออฟเข้าไปก่อนเข้าไปในของ7ไม่คือปี70เนี่ย70เราก็จะเริ่มไซน์ออฟก็ต้องช่วยกันทุกทางนะครับที่ให้มันเกิดประโยชน์ทางส่วนกลางเวลาที่เราจะต้องเตรียมแผนต้องมีความเรื่องนี้กรรมธิการหรือว่าทางด้านโอนให้ตั้งสสสิอบตเข้าไปมันต้องผ่านทางสทชเข้าครม.ของงบไม่ได้โดยเพราะฉะนั้นเรื่องดินเนี่ยสำคัญที่สุดขอเช็คที่ดินด้วยครับสำคัญเพราะว่าถ้าไม่มีความพร้อมเรื่องที่ดินเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยก็ต้องคงไม่แล้วเพราะเราไม่เราจัดการได้ง่ายขึ้นเหลือต่อไปมันก็จะเป็นพวกวัชพืชที่ขึ้นตามในพื้นที่น้ำมันลดลงไปพื้นที่น้ำบอกว่ามันจะมีการวางท่อไปจุดเพื่อจะระบายน้ำให้ชาวบ้านนี้แล้วเป็นโพที่เราจะไปเปิดมันอยู่มันไม่ไกลถ้าอย่างนั้นก็ทำเป็นจุดรับน้ำให้ประปา1 จุดแล้วเราก็ติดมิเตอร์ที่ตามพรบน้ำต้องไปดูแนวท่อครับว่าก็เราทำอย่างนี้หลายที่แล้วนี่ใช่ไหมตัวนี้50 บาทใช่ไหมตัวไหน50อันนี้ตัวนี้50อันนี้26อันนี้อยู่บนเนาะแปลงนี้อยู่บนอันนี้ใกล้กว่าอันนี้อยู่ใกล้น้ำมันพอเพียงต่อการมันไม่ได้ใช่แบบว่าเอาประโยชน์คนได้คนหนึ่งก็คือมันมีพอถ้าน้ำไม่พอได้อีกเรื่องนึงน้ำมันมีพอเพราะว่าน้อยครับพี่น้อยมากซีดแอร์ของวิภาคหมดครับได้อย่างนั้นได้สวัสดีครับผมลุงเพชรศรีกัญจนาครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับพรรคเพื่อไทยเขต 2จังหวัดหนองบัวลำพูครับจากวันนี้นะครับที่ผมได้หารือไปที่สภาผู้แทนราษฎรในวันที่29 เมษายนนะครับเนื่องจากว่าพี่น้องอำเภอโนนสังอำเภอศรีบุญเรืองนะครับในช่วงฤดูแล้งเนี่ยขาดแคลนน้ำเป็นอย่างมากนะครับในการอุปโภคบริโภคนะครับซึ่งวันนี้นะครับได้รับการประสานจากประปาเขต 7นะครับโดยท่านสุประดิษฐ์นะครับท่านกับทีมงานนะครับทางคณะส่วนจังหวัดแล้วก็ท่านผอ.ชลประทานนะครับท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วงนะครับท่านได้มานะครับประสานนะครับเพื่อที่จะดูว่าโครงการผันน้ำนะครับจากอ่างน้ำบองเราเนี่ยเพื่อที่จะไปสู่การผลิตน้ำประปาอย่างเป็นระบบเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางหน่วยงานที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องอำเภอศรีบุญเรืองอำเภอโนนสังได้มีการใช้น้ำนะครับในช่วงฤดูแล้งที่จะไม่ต้องขาดแคลนน้ำอีกต่อไปนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านที่มาด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับผมนายสุประดิษฐ์ จันดาประดิษฐ์ครับผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคเขต 7ครับก็หลังจากที่ได้รับการประสานจากทางท่านสสนะครับเราก็ได้มีการลงสำรวจพื้นที่นะครับพร้อมกับทำออกแบบโครงการนะครับเพื่อมารองรับในการใช้น้ำของประชาชนพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับจากที่ท่านสสได้กล่าวไว้นะครับโดยการก่อสร้างระบบประปานะครับเพิ่มเติมอีกประมาณ200 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ระบบจ่ายน้ำให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับก็คาดการณ์ว่าเราจะสามารถจ่ายน้ำให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้รับขอรับจัดสรรนะครับน้ำดิบจากทางชลประทานนะครับปีละเบื้องต้นเนี่ยเฟสแรกก็เป็นปีละ2 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับก็คิดว่าจะดำเนินการให้ขอรับจัดสรรงบประมาณแล้วก็ดำเนินการให้เร็วที่สุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับการใช้น้ำประปานะครับยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับผมนักรบอนุระผู้อำนวยการโครงการชลประทานหนองบัวลำพูครับอ่างน้ำบองเรามีความจุ 20.8 ล้านนะครับเรามีพื้นที่ชลประทาน 16,000 ไร่นะครับซึ่ง
ในปี 70 เนี่ยเราจะเพิ่มความจุเก็บกักขึ้นมาอีกนะฮะโดยติดตั้งฝายยางนะครับเพิ่มระดับขึ้นมาอีก1.50 เมตรนะครับซึ่งเพียงพอสำหรับการประปาปีหนึ่ง2 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็เพียงพอสำหรับการเกษตรและอุปโภคบริโภคของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบองนี่นะครับสุรชาติจันทานะอดีตผู้จัดการประปาหนองบัวลำพูนะครับตอนนี้ไปเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการเขต7อุดรคือโครงการนี้มันเริ่มต้นมาตั้งแต่ 4-5 ปีแล้วว่าตั้งแต่ขุดชลประทานตรงนี้เพราะว่าชาวบ้านก็อยากใช้น้ำก็มาคึกคักก็ตอนท่านสสลุงเพชรมากระตุ้งกับท่านสจไพโรจน์มาบอกว่าช่วยดูหน่อยน้ำประปาแถวโซนศรีบุญเรืองโนนสังมีปัญหาก็เลยพามาดูสถานที่วันนี้ก็เลยถึงเกิดเหตุการณ์วันนี้ก็ดีใจอย่างมากที่หลายหน่วยงานทั้งอบต.ชลประทานแล้วก็สำนักงานจังหวัดท่านสจไพโรจน์และที่สำคัญคือท่านผู้ว่าก็เน้นมาด้วยว่าโครงการนี้ให้สำเร็จก่อนที่ท่านจะเกษียณท่านก็แนะปากมาก็พี่น้องชาวหนองบัวลำพูคงจะดีใจมากที่ได้ใช้แหล่งน้ำนี้เพื่ออุปโภคบริโภคครับผมครับสวัสดีครับผมขจรศักดิ์เหลืองอาทิตย์นะครับผู้จัดการการประปาส่วนภูมิภาคสาขาหนองบัวลำพูครับก็จากที่ได้มาทำงานที่กพ.สาขาหนองบัวลำพูนะฮะก็ได้รับฟังนะฮะความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ครับในพื้นที่อำเภอโนนสังหรือศรีบุญเรืองครับอีกทั้งยังมีความต้องการให้ประปาส่วนภูมิภาคเข้ามาขยายเขตให้บริการในพื้นที่อีกในหลายๆพื้นที่นะฮะซึ่งโครงการนี้นะครับถ้าได้ดำเนินการเนี่ยคาดว่าจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ลดปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนะฮะซึ่งคาดว่าในพื้นที่เนี่ยจะได้รับความให้บริการได้อีกประมาณ 2,000 ถึง 3,000 รายนะครับและยังมีความสามารถในการสร้างเสถียรภาพในการใช้น้ำดิบเพิ่มเติมซึ่งในอดีตเนี่ยเราใช้แหล่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์แหล่งเดียวนะครับแต่ถ้าเราใช้อ่างน้ำบองเพิ่มเติมเนี่ยจะช่วยให้เสถียรภาพในการผลิตน้ำประปาของเราดียิ่งขึ้นนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้โครงการนี้นะครับจะสามารถทำประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ตลอดไปนะครับขอบคุณครับครับผมการณรงค์คนรู้ครับหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับในฐานะที่ดูแลรับผิดชอบเรื่องแผนพัฒนาในทุกมิติของจังหวัดนะครับต้องเรียนว่าจุดนี้คือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำบองนะครับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับในวันนี้ทุกภาคส่วนนะครับนำโดยท่านสสที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ได้นำเสนอปัญหาขึ้นมาสะท้อนเพื่อหาแนวทางแก้ไขในประเด็นเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะครับให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองและอำเภอโนนสังแล้วก็จากการศึกษาของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้งชลประทานและประปาเขต7อุดรธานีก็เพราะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะนำน้ำต้นทุนนะครับอย่าง2 ล้านคิวนะครับต่อปีที่จะผลิตน้ำประปาเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่โนนสังและศรีบุญเรืองเป็นน้ำใช้ในแต่ละปีได้เพิ่มเติมให้เพียงพอกับความต้องการนะครับซึ่งในบทบาทของจังหวัดนะครับก็จะประสานสนับสนุนทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดแผนความต้องการของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภายใต้การสะท้อนร้องข้อปัญหาต่างๆจากท่านสสที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโครงการอื่นๆนะครับก็จะร่วมมือกันนะครับทั้งภาคสสหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ผลักดันเพื่อแก้ไขปัญหาดูแลพี่น้องประชาชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมปลัดดุสิตมีแก้วครับองค์การบริหารส่วนตำบลโคกม่วงครับก็โครงการดีๆแบบนี้ถ้ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องถูกใจพี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ผมยินดีครับที่จะไปประชาคมกับพี่น้องตำบลโคกม่วงเพื่อให้โครงการนี้บรรลุวัตถุประสงค์เป็นดิฉันนางบุตรศรีถาบุญเรืองสมาชิกหมู่6ค่ะก็เป็นคนพื้นที่รู้ดีว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีความเดือดร้อนยังไงขาดแคลนน้ำพอชาวบ้านไปพูดให้ชาวบ้านฟังว่าแต่สมัยก่อนที่เข้ามาดำรงเป็นสมาชิกสมัยก่อนก็บอกว่าจะได้งบประมาณเข้ามาพัฒนาแหล่งน้ำประปากินได้
อยู่ในที่สาธารณะของหมู่บ้านของเรา ชาวบ้านเขาก็ยินดีพอใจน้อมรับที่ว่ามีโครงการดีๆเข้ามาชาวบ้านก็ดีใจค่ะขอขอบคุณหน่วยงานนะคะว่าที่จะนำโครงการที่ดีๆเข้ามาให้ประชากรในหมู่บ้านได้ใช้สอยไปเป็นกิจวัตรหรือว่าการเกษตรด้วยหรือว่าสะดวกในพื้นที่ค่ะขอขอบคุณมากๆค่ะ